ในห้างป่าไม้ในล้านนาช่วงกบฏเงี้ยวตอนที่1นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกลางปีพ.ศ. 2445ซึ่งเป็นปีที่ล้านนาต้องเผชิญเหตุการณ์สำคัญนั่นคือกบฏเงี้ยวย้อนไปที่กรุงลอนดอนในต้นเดือนพฤษภาคมของปีนั้นฝรั่งหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งได้รับการตอบรับจากบริษัทสยามฟอเรสต์ให้เข้าทำงานเป็นนายห้างป่าไม้ในล้านนาวันรุ่งขึ้นหลังทราบเรื่องเขาไม่รอช้ารีบไปล่ำลาเพื่อนฝูงในที่ทำงานท่ามกลางความไม่พอใจของเซอร์วิลเลียมดันหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทที่ต้องขาดคนทำงานโดยไม่ทันตั้งตัวสาเหตุที่เด็กหนุ่มคนนี้ตัดสินใจเช่นนั้นก็เพราะเบื่อนายจ้างและเมืองกรุงแห่งนี้เต็มทีอยากลองไปเผชิญชีวิตในโลกกว้างดูบ้างทั้งนี้แม้ว่าเขาจะถูกทัดทานอย่างหนักจากบิดาผู้มีอันจะกินที่เชื่อว่าลูกชายกำลังจะเดินทางไปสู่คุ้มนรกในป่าของสยามชื่อของบุรุษหนุ่มผู้นี้คือมิสเตอร์วิลเลียมอัลเฟรดเอลเดอร์ตามบันทึกของเอลเดอร์เองเขาออกเดินทางจากอังกฤษข้ามช่องแคบโดเวอร์มายังฝรั่งเศสเมื่อวันที่21พฤษภาคมพ.ศ. 2445เพื่อมาลงเรือเดินสมุทรชื่อโอเชียนาที่เมืองมักเซยของฝรั่งเศสเรือเดินสมุทรลำดังกล่าวแล่นผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนมาถึงเมืองพอร์ตซาอิดเข้าสู่คลองสุเอตผ่านทะเลแดงออกมาสู่เมืองเอเดนก่อนจะข้ามมหาสมุทรอินเดียมายังกรุงโคลัมโบณที่แห่งนี้มิสเตอร์เอลเดอร์ก็เปลี่ยนไปขึ้นเรือเดินสมุทรอีกลำเพื่อเดินทางต่อไปยังปีนังและสิงคโปร์วันที่เดินทางถึงปีนังเอลเดอร์บันทึกไว้ว่าเขาไม่เคยเห็นเมืองไหนสวยเท่านี้มาก่อนเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหราของเมืองเขตร้อนกับสีสันของเมืองทางตะวันออกจากนั้นเรือก็เดินทางต่อไปยังสิงคโปร์ซึ่งเขาต้องค้างแรมที่นี่ 2-3 วันเพื่อรอต่อเรือกลไฟมายังกรุงเทพที่สิงคโปร์นี่เองที่เอลเดอร์ได้ตื่นตาตื่นใจกับรถลากเป็นครั้งแรกแต่เขาก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมคนลากรถชาวจีนเหล่านี้หน้าตาเหมือนกันไปหมด 2-3 วันต่อมาเขาก็ขึ้นเรือกลไฟมุ่งหน้ามาบางกอกรวมใช้เวลาเดินทางจากอังกฤษราว1 เดือนประสบการณ์แรกในบางกอกที่ทำให้มิสเตอร์เอลเดอร์จดจำไปชั่วชีวิตหาใช่ความตื่นตาตื่นใจกับเมืองเวนิสตะวันออกแห่งนี้ไม่แต่กลับเป็นการเผชิญหน้ากับผู้จัดการร่างเล็กแต่พิษสงร้ายกาจของบริษัทสยามฟอเรสต์ที่กรุงเทพจนเอลเดอร์ถึงกับบันทึกซึ่งเปรียบเปรยได้ว่าบุคคลผู้นี้คือแมงกระพุนพิษหลังจากเอลเดอร์ใช้เวลาอยู่ที่กรุงเทพราว1 สัปดาห์เขาก็ถูกส่งตัวขึ้นเรือหางแมงป่องติดธงของบริษัทสยามฟอเรสต์พร้อมกับคนรับใช้ชาวอินเดียที่พูดอังกฤษได้และกุ๊กชาวจีนเดินทางขึ้นมาตามลำน้ำเจ้าพระยามีจุดหมายปลายทางที่ละกรหรือลำปางในปัจจุบันแต่ก่อนขึ้นเรือผู้จัดการพิษร้ายก็มอบปืนพกให้เขา1 กระบอกพร้อมไล่ให้รีบไปลงเรือแต่เอลเดอร์กับโอเอแกล้งขัดใจนายเล่นแถมแอบหยิบปืนลูกซองเก่าๆที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครติดตัวมาด้วยเขาบรรยายไว้ว่าเรือที่เป็นพาหนะมี2 ลำมีคนถ่อเรือลำละ4 คนและมีนายฮ้อยถือหางเรืออีกลำละ1 คนลำแรกเป็นพาหนะของตัวเขาส่วนลำที่2ใช้บรรทุกสัมภาระช่วงแรกของการเดินทางเรือทั้ง2 ลำถูกลากจูงโดยเรือกลไฟแต่ราว10 วันต่อมาก็เจอเข้ากับช่วงน้ำตื้นเรือกลไฟจึงถูกส่งกลับคนถ่อเรือก็มารับภาระต่อซึ่งบางช่วงพวกเขาต้อง
ลงลุยน้ำช่วยกันไปขุดสันดอนทรายเพื่อสร้างล่องน้ำเทียมให้เรือแล่นผ่านไปได้ทั้งนี้เพราะปีนั้นฝนน้อยดังนั้นกว่าจะเดินทางถึงปากน้ำโพก็ใช้เวลาร่วม2 สัปดาห์หลังค้างคืนที่สำนักงานของบริษัทที่ปากน้ำโพวันต่อมาเรือก็แล่นทวนกระแสน้ำมาตามลำน้ำแม่ปิงราว3 สัปดาห์หลังจากนั้นเอลเดอร์ก็มาถึงเมืองระแหงและได้แวะยังสำนักงานบริษัท British Borneo ริมแม่น้ำปิงสำนักงานแห่งนี้เดิมทีบริษัท British Borneo สร้างให้เป็นที่พักของมิสเตอร์หลุยส์เลโอโนเวนสมัยที่ยังทำงานให้กับบริษัทแห่งนี้เพื่อเร่งการเดินทางหลังจากพูดคุยกับในห้างป่าไม้บริษัท British Borneo ราว1 ชั่วโมงเขาก็ให้ออกเรือโดยหารู้ไม่ว่าขณะนั้นโจรเงี้ยวได้เข้าปล้นและยึดเมืองแพร่ได้แล้วและกำลังจะเข้าตีเมืองละกรจากรายงานของมิสเตอร์ C.M. เมดวูดพนักงานของกรมป่าไม้สยามในภายหลังทำให้ทราบว่าเมื่อวันที่25 กรกฎาคมพ.ศ. 2445พวกกบฏเงี้ยวกว่า200 คนได้ยกกำลังเข้าตีเมืองแพร่และยึดสถานีตำรวจยึดเข้าสนามหลวงเขาปล้นสำนักงานไปรษณีย์และคลังหลวงและยังได้จับตัวข้าราชการสยามสังหารไปหลายคนต่อมาในวันที่30 กรกฎาคมพวกงิ้วก็ได้ให้เจ้าหลวงเมืองแพร่ทำหนังสือเชิญบรรดาชาวยุโรปซึ่งยังคงอยู่ที่นั่นให้เข้าประชุมที่คุ้มหลวงประกอบด้วยเฟงเกอร์เจิร์นและเมดเวิร์ธในห้างป่าไม้บริษัทอิชเอเชียติกและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้สยามรวมถึงหมอโทมัสมิชชันนารีเพื่อแจ้งให้ทราบถึงสาเหตุที่พวกเขาก่อกบฏโดยตั้งใจจะขับไล่ชาวสยามออกจากล้านนาให้หมดอย่างไรก็ตามขณะนั้นเอลเดอร์ยังไม่ทราบเรื่องเขาจึงเดินทางทวนกระแสน้ำแม่ปิงต่อไปหลังจากผ่านระแหงมาได้ 2-3 วันเรือบรรทุกสัมภาระเกิดรั่วและจมลงในน้ำซึ่งไม่ลึกนักคนถ่อเรือต้องช่วยกันขนสัมภาระขึ้นมาตากแดดบนหาดทรายและอุดรอยรั่วของเรือเสียเวลาไปอีก1 วันวันต่อมาเขาก็เห็นเรือขุดของชาวบ้านหลายลำบรรทุกผู้คนพร้อมเข้าของพลุงพลังล่องลงมาอย่างรีบเร่งผิดสังเกตจึงถามเด็กรับใช้ทำให้ทราบว่าชาวบ้านกำลังหนีกลุ่มโจรที่เข้าปล้นเมืองละกรที่แรกเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนต่อมาก็เห็นเรือสินค้าที่มีร่องรอยถูกเผาล่องตามลงมาช่วงหัวค่ำคืนต่อมายังได้ยินเสียงปืนแว่วมาแต่ไกลจึงเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าเอลเดอร์รีบนำเอาปืนพกและปืนลูกซองออกมาบรรจุกระสุนเตรียมพร้อมรับมือพอตกเที่ยงคืนขณะจอดเรือพักผ่อนจู่ๆก็มีหากระสุนจากกอไผ่ริมแม่น้ำพุ่งเข้าใส่เรือเป็นชุดบรรดาคนถ่อเรือรวมทั้งนายฮ้อยและกุ๊กกระเด้งลุกจากที่นอนกระโจนลงลุยน้ำเพ่นแนบส่วนเอลเดอร์เขาไม่รอช้าหยิบปืนพกใกล้ตัวสาดกระสุนโต้กลับไปยังริมฝั่งที่มาของเสียงปืนโดยเขาพยายามยิงจากหลายมุมหลายตำแหน่งเพื่อให้โจรคิดว่ามีหลายคนบนเรือที่พร้อมต่อสู้ยังดีที่ขณะนั้นเขายังมีเด็กรับใช้ที่คอยบรรจุกระสุนปืนพกและปืนลูกซองให้แม้ว่าเด็กคนนี้บางครั้งจะพูดจากวนโทสะเขาก็ตามหลังจากสาดกระสุนใส่กันสักพักเสียงปืนจากริมฝั่งก็เงียบไปเขาใจชื้นขึ้นแต่ทันใดนั้นหากระสุนชุดใหม่ก็ตามมาอีกเอลเดอร์ใจหายเพราะกระสุนเหลือน้อยเต็มทีแต่นั่นก็เป็นกระสุนชุดสุดท้ายที่ยิงตอบโต้กันก่อนที่เสียงปืนจากริมฝั่งจะเงียบไปคืนนั้นทั้งคืน
เอลเดอร์ต้องนั่งใจตุ้มๆต่อมๆจ้องมองฝ่าความมืดไปยังชายฝั่งจนรุ่งสางท่ามกลางกลิ่นควันขม่าวปืนที่ค่อยๆจางหายไปวันรุ่งขึ้นได้มีอาสาป้องกันหมู่บ้านใกล้เคียงเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่นานจากนั้นคนถ่อเรือก็เริ่มกลับมาบ้างแต่ยังขาดอีกหลายคนจนเอลเดอร์สั่งให้ไปตามหาจนครบทำให้ต้องค้างที่เดิมอีก1 คืนท่ามกลางความหวาดหวั่นว่าจะเกิดเหตุร้ายซ้ำอีกทุกคืนนับตั้งแต่นั้นเอลเดอร์ต้องคอยถ่างตาเฝ้ายามไม่ได้หลับได้นอนอาศัยเพียงการงีบช่วงกลางวันทั้งนี้เพราะขณะนั้นในเรือมีเงินของบริษัทที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ถึง 20,000 รูปีวันต่อมาจึงได้ออกเรือทวนน้ำขึ้นเหนือขณะนั้นเรือของเขาเล่นอยู่ในแม่น้ำวังแล้วช่วงสายๆของวันเอลเดอร์ก็เจอเข้ากับคนจีนกลุ่มหนึ่งที่กำลังล่องเรือหนีลงมาจากเมืองละกรเขาจึงขอแบ่งซื้อกระสุนปืนตุนเก็บไว้ช่วงเที่ยงวันที่3หลังจากถูกปล้นเอลเดอร์เกือบไม่เชื่อสายตาตนเองเมื่อมองเห็นชาวยุโรป2 คนเดินอยู่บนหาดทรายและต่อมาก็เห็นเรือตามมาอีกหลายลำพร้อมชาวยุโรปทั้งชายและหญิงกลุ่มใหญ่เมื่อได้ทักทายกันก็ทราบว่าทั้งหมดออกเดินทางมาจากเมืองละกรตั้งแต่วันที่3 สิงหาคมพร้อมกับเงินสดในคลังของบริษัทป่าไม้ชาวยุโรปทั้ง3 แห่งเพราะทราบแน่ชัดแล้วว่าพวกกบฏเงี้ยวกำลังจะเข้าตีเมืองละกรดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่เอลเดอร์จะดึงดันเดินทางต่อไปเขาจึงหันหัวเรือกลับละแหงพร้อมเพื่อนใหม่ในจำนวนนี้2 คนเป็นหัวหน้าสถานีป่าไม้ของบริษัท British Boreal และบริษัทสยามฟอเรสต์ที่เมืองละกรส่วนคนที่3วิลเลียมเรจินัลด์ดิปเป็นพ่อของแม่ผมใช่ครับท่านฟังไม่ผิดมิสเตอร์ดิปคือตาของผมเองขณะนั้นเขาเป็นผู้คุ้มกันเงินสดของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาออกมาจากเมืองละกรโปรดติดตามเรื่องราวของพวกเขาต่อไปในตอนที่ 2